หลังจากที่ใช้ชีวิตมาแล้วประมาณ8เดือนนะคะมารีวิวกันหน่อยดีกว่าว่าการอยู่ต่างประเทศคนเดียวเนี่ยจริงๆแล้วมันเป็นยังไงแต่ก่อนที่จะเริ่มเรามาเท้าความไปถึงตอนแรกกันก่อนดีกว่า환자복 입으니까 더 잘생겼대. 선생님, 수술 어려운 건 아니죠? 제가 수백 건도 넘게 한 수술이니까 너무 걱정 안 하셔도 됩니다. 예를 들면 오른쪽 팔걸이 뇌에 노동력이 미치는 대기 중이었습니다. 문제 없습니다. เอาจริงว่าคือมาถึงแรกๆโคตรช็อกเลยอะคือพี่มาได้ยินมาว่าที่เกาหลีอะคือเขาพูดภาษาอังกฤษได้เฮ้ยแก้สบายมากไปเที่ยวไม่มีปัญหาเลยเราก็คือแบบ expect ให้มันได้ประมาณ1 get feel ป้ามาแล้วก็แบบไม่ลำบากเหมือนตอนไปอเมริกาเราไม่ลำบากก็พูดภาษาอังกฤษได้อะไรอย่างงี้โอ้โหแม่ไม่มีใครพูดภาษาอังกฤษกับเราเลยแม้แต่1คำแล้วประเด็นอะคือปัญหามันไม่ได้อยู่ตรงนั้นคือถ้าใครมาเที่ยวเฉยๆอะแบบในช่วงที่ไม่มีโควิดอาจจะโอเคไงแต่พี่ว่าไปช่วงที่โควิดมันแบบว่ากำลังบูมพีคๆอยู่พอดีเลยแล้วก็มาเรียนต่อเลยแล้วเหมือนแบบประเทศมันก็ยังไม่เปิดใดๆไม่เปิดมันก็ไม่มีนักท่องเที่ยวถูกป่ะแล้วเขาก็น่าจะลืมวิธีพูดภาษาอังกฤษหรือไม่ค่อยได้คุยกับคนต่างชาติกันไปแล้วก็มีประสบการณ์การไป PCR แบบงงๆนะคะลงสนามบินมาปุ๊บก็คือโชคดีมากที่รุ่นพี่ไปด้วย1คนแล้วก็ลุงแท็กซี่พูดได้นิดหน่อยอะไรเงี้ยก็เลยพอถูถ่ายได้แต่ทีเนี้ยคือมันต้องไปตรวจ PCR ใช่ไหมแล้วเราไม่รู้ไงว่าแบบว่าแท็กซี่มันไปจอดแล้วแท็กซี่ไปไหนแล้วมันก็เลยกลายเป็นเหมือนแบบแท็กซี่ไปดรอปไว้ที่ PCR แล้วก็คอมเคิมอะไรทุกอย่างสัมภาระที่เอามาก็คือไปกับแท็กซี่เลยตอนเราถึงเกาหลีปุ๊บเขาก็จะให้เรามาตรวจ PCR แต่ว่าความพีคก็คือเมื่อกี้นั่งแท็กซี่มาใช่ไหมแต่ว่าลุงแท็กซี่คือขับไปไหนเราไม่รู้อะคือหาไม่เจอแล้วของแบบทั้งหมดก็คืออยู่ในรถเขาแต่คือจริงๆสุดท้ายแล้วเขาก็กลับมารับเรานะแต่ว่าด้วยตอนนั้นแบบไม่เข้าใจพูดไม่รู้เรื่องอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยทำให้แบบโอ้ my god มีความกังวลและแพนิคเล็กน้อยเพราะว่าไม่รู้ว่าของจะหายไหมนู่นนี่อะไรอย่างเงี้ยกลัวแบบมาแล้วโดนฟาดเคราะห์แต่แรกเลยนะแล้วทีเนี้ยเวลาเข้าไป PCR อย่างเงี้ยแม่จ้าคือแบบทุกอย่างเอกสารภาษาเกาหลีหมดเลยวุ่นวายมากแล้วมาพูดภาษาเกาหลีได้แค่อันนี้ว่าเซโยขำซ่ามีตาแค่เนี้ย ก็เลยเหมือนแบบว่ามันไปด้วยศูนย์อะเก็ตฟิลไหมเพราะฉะนั้นแบบเวลาไปทำเรื่องเอกสารเรื่องอะไรอย่างเงี้ยคือแบบเหนื่อยแบบเลือดตาแทบกระเด็นนะตอนแรกๆที่มาเกาหลีมีภาพที่วาดไปในหัวแบบเฮ้ยฉันมาต่างประเทศมาเรียนต่อคนเดียวมันก็ต้องแบบถือกระเป๋าสวยๆแบบว่าเดินสวยๆไปเช่าอพาร์ตเมนต์สวยๆซื้อของเข้าบ้านสวยๆอะไรเงี้ยแต่มันไม่ใช่อย่างนั้นเลยนะทุกคนคือทุกอย่างมันทุลักทุเลกว่าที่คิดมากๆเลยนะคะยิ่งมาในประเทศที่แบบว่าไม่ได้รู้ภาษาเลยมันยิ่งทำให้ทุกอย่างแบบยากลำบากมากขึ้นนะคะทั้งการทำเอกสารหรือการดำเนินแค่กระทั่งการใช้ชีวิตประจำวันก็ลำบากแล้วอะการเอาตัวเองมาอยู่ในประเทศใหม่ที่ต้องทำความคุ้นชินแล้วไม่รู้ภาษาเลยมันค่อนข้าง challenging มากๆเลยระบบต่างๆแล้วก็การใช้ชีวิตของบ้านเขาก็ไม่ได้เหมือนบ้านเราใช่ไหมคือสมมติเราไปห้างที่ไทยเราจะสามารถหาทุกอย่างในห้างได้เลยถูกปะแต่ว่าที่เนี่ยคือหลายๆที่ทุกอย่างมันจะแยกกันอยากได้ของดีย่านไหนก็คือต้องไปย่านนั้นคือต้องทำความคุ้นชินว่าอะไรอยู่ตรงไหนบ้างอะไรเงี้ยเพื่อที่จะได้หาสิ่งที่ตัวเองต้องการได้แต่ว่าตอนที่มาเนี่ยพี่มาไม่รู้ไงไม่รู้ว่าซูเปอร์เรียกว่าซูเปอร์ด้วยซ้ำคือที่นี่เขาเรียกเขาว่ามาร์ทซึ่งอีนี่ก็ไม่รู้ไม่ได้หาข้อมูลมาก่อนก็เลยแบบมีการเสียค่าโง่กับหลายๆอย่างไปเยอะมากๆเลยนะจริงๆพี่วามาเกาหลีรอบเนี้ยพี่วามากับพี่มือกีตาร์พี่วาใช่ไหมแต่ว่าคือเขาไม่ได้อยู่อพาร์ตเมนต์เดียวกับพี่วาเขาอยู่แยกกันซึ่งสุดท้ายมันก็เลยทำให้เรารู้สึกเหมือนเราอยู่คนเดียวอยู่ดีอะแล้วเพื่อนที่เจอใหม่ที่เนี่ยคือทุกคนน่ารักมากแต่ว่าคือด้วยความที่เราเพิ่งเจอกันถูกไหมมันจะไม่สามารถแบบสนิทแล้วแบบโอ้สนิทใจอะไรได้แบบว่าตั้งแต่แรกเหมือนเพื่อนที่ไทยอย่างเงี้ยช่วงแรกๆมันเลยลำบากสำหรับพี่วามากนะเพราะว่าตอนอยู่ที่ไทยมีทั้งเพื่อนทั้งครอบครัวทั้งแบบคนที่ทำงานด้วยมี support system แบบทำให้เรารู้สึกมั่นใจแต่มาอยู่ที่เนี่ยมันไม่มี เพราะฉะนั้นมันเหมือนกับจะต้องเริ่มใหม่หมดเลยนะซึ่งไอความเหงาที่เจอเนี่ยมันเปลี่ยนคนเราได้เหมือนกันนะคือถ้าทุกคนรู้และดูช่องพี่วามานานจะรู้ว่าพี่วาเป็นคนมั่นใจคนนึงแต่แบบไอสถานการณ์เนี้ยมันทำให้อยู่ๆเรากลายเป็นคนที่ไม่มั่นใจขึ้นมาเลยแล้วเป็นบ้าอะไรไม่รู้คือไปซื้อแบบของภายนอกเยอะมากๆทั้งที่จริงๆแล้วตอนที่อยู่ที่ไทยมันไม่ได้มีค่ากับเราเลยนะเสื้อผ้ากันดูดีนู่นนี่อะไรเงี้ยก็คือเป็นสิ่งที่เราชอบแต่มันไม่ได้แบบมีความทำให้เราไม่มั่นใจจนเรารู้สึกว่าเราจะต้องวิ่งเข้าหาสิ่งนั้นเพื่อที่ทำให้ตัวเองมั่นใจขึ้นอะไรเงี้ยให้ดูเสื้อผ้านะ like a what มีแต่เสื้อผ้าที่ซื้อมาแบบตามคนเกาหลีอย่างเงี้ยเห็นเขาใส่ทางถนนกันก็แบบจะซื้อมาใส่บ้างอะไรเงี้ยเพราะว่ารู้สึกว่าอยากฟิตอินแล้วก็เป็นส่วนหนึ่งของที่นี่ด้วยความแบบเหงาและอยากเป็นส่วนร่วมของสังคมอะไรบางอย่างจุดที่พีคที่สุดคือตอนที่พี่มือกีตาร์เขากลับไปก่อนนะคือตอนแรกนัดกันมา6 เดือนใช่ไหมพี่มาอยู่ต่อเขาก็เลยกลับไปก่อนคือแบบเคว้งไม่ไหวคนเดียวที่มาด้วยกันแล้วแบบสนิทที่สุดที่เกาหลีได้แล้วก็คือแบบไหลกับเสด็จกลับไทยไปแล้วก็เลยเหลือฉันคนเดียวอยู่ in Korea นะคะ
สิ่งที่พี่วาเรียนรู้แบบอันใหญ่ๆเลยจากอันเนี้ยคือความมั่นใจของพี่วามันมาจากคนรอบตัวเยอะมากเลยอะคือสังคมของเราอะมันโคตรสำคัญต่อตัวเราเลยคือการที่เรามีคนที่เชื่อใจในตัวเราแล้วก็ซัพพอร์ตเราคอยบอกเราแบบเก่งยังไงนู่นนี่อะไรเงี้ยมันทำให้เราแบบเป็นคนที่มั่นใจขึ้นมาแต่ว่าพอมาอยู่ที่นี่มันไม่มีซัพพอร์ตซิสเต็มตรงนั้นใช่ไหมหรือว่ามันไม่ได้มีเพื่อนเก่าๆมาวาลิเดตความสำเร็จของตัวเราเองอะไรเงี้ยพี่วาก็เปลี่ยน mindset แล้วก็เรียนรู้ว่าเราต้องเลิกหันหาการยอมรับจากคนอื่นเพื่อที่จะเรียนรู้ที่จะยอมรับแล้วก็ซัพพอร์ตตัวเองให้ดีที่สุดอะก็หลังจากที่เริ่มเปลี่ยน mindset แล้วก็เริ่มแบบเข้มแข็งขึ้นมานิดนึงได้ด้วยตัวเองอะไรอย่างเงี้ยมั่นใจในการทำอะไรมากขึ้นแล้วก็พยายามเอาตัวเองออกไปมากขึ้นเพื่อไปเจอแบบคนใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ทำให้ดึงคนที่เป็น energy เดียวๆกันนะเข้ามาหาเราเองด้วยอะไรอย่างเงี้ยพี่วาก็เริ่มเจอเพื่อนที่สบายใจจะอยู่ด้วยแล้วก็สามารถขอความช่วยเหลือได้อย่างสนิทใจนะคะปรึกษาถึงปัญหาต่างๆที่เจอที่นี่ได้แล้วก็แบบได้รับความเข้าใจอะคือบางทีอะเพื่อนที่ไทยอะมันรับฟังเราได้แล้วมันเป็นเพื่อนที่ดีเว้ยแต่ว่าคนที่ไม่ได้เจอสถานการณ์เดียวกันหรือไม่ได้อยู่ที่เดียวกันคอนเท็กซ์เดียวกันนะหลายๆทีมันหาอะไรที่มันคอมมอนกันยากแล้วเขาอาจจะไม่ได้เข้าใจเรา 100% ใช่ไหมการที่เรามีเพื่อนที่นี่ที่แบบอยู่ในสถานที่เดียวกันเจอเขาเจอเดียวกันผ่านปัญหาคล้ายๆกันอะไรเงี้ยมันทำให้เรารู้สึกว่าเราได้รับความเข้าใจมากกว่าแล้วก็มองเห็นทางออกในการแบบแก้ปัญหาในชีวิตของเราได้ดีขึ้นนะพี่ว่าต้องขอบคุณทุกคนมากๆที่เข้ามาในชีวิตที่เกาหลีเพราะว่าถ้าไม่มีเพื่อนๆนะคงแบบไม่ได้มาไกลขนาดนี้อาจจะยอมแพ้กลับบ้านไปแล้วอะการมาเกาหลีในรอบนี้ของพิมวาไม่ได้มาเฉยๆนะคะทุกคนแต่พิมวามาลงเรียนคอร์สภาษาไปด้วยซึ่งเอาจริงมันเป็นความใฝ่ฝันตั้งแต่เด็กเลยที่อยากจะแบบมาเรียนภาษาที่ต่างประเทศอะไรเงี้ยแต่ว่าครั้งเนี้ยเราไม่ได้มาเรียนอย่างเดียวเว้ยคือเรามาพร้อมกับความรับผิดชอบการงานของฝั่งที่ไทยที่ยังจะต้องรับผิดชอบอยู่เท่ากับว่าชิคมื้นตอนนี้นะคะพิมวาเรียนไปด้วยแล้วก็ต้องทำงานไปด้วยคือบอกเลยนะว่าการบาลานซ์งานกับใช้ชีวิตการเรียนไปด้วยกันมันเป็นแบบปัญหาหลักในการใช้ชีวิตของพิมวาในการอยู่เกาหลีมากถ้าจะให้พิมวาพูดตรงๆ to be honest การแบบบริหารเวลาของพิมวาคือแบบโคตรแห่งการพังใครเคยมาเกาหลีแล้วนะคะจะรู้ว่าประเทศนี้มันปลี่มากก็คือแบบทุกอย่างมันไปไวไปหมดรวมถึงเรื่องเรียนด้วยนะคะไม่รู้คุณพี่จะรีบสอนไปไหนเหมือนให้หนูไปแข่งกวดภาษาอะไร ตอนแรกพิมว่าลงเรียนมาพิมว่าเห็นว่าแบบมึง4 ชั่วโมงชิวๆเรียนแค่4 ชั่วโมงเดี๋ยวเวลาที่เหลือเอาไปทำคอนเทนต์ใช้ชีวิตสบายๆที่เกาหลี no คุณคิดผิดแล้วคือเราอาจจะชิลแต่ครูไม่ได้ชิลไปกับเราด้วยนะคือแบบวันหนึ่ง4 ชั่วโมงก็จริงแต่ว่าเรียนแกมมา2 ตัวบวกคำศัพท์อีกแบบ20 กว่าคำสมมติว่าวันนี้เรียนเรื่องธนาคารพวกนี้ก็คือเรียนเรื่องไปหาหมอแล้วอะไรเงี้ยก็คือมันต้องจำได้แบบจำคอนเท็กซ์อะ oh my god ทุกอย่างมันเยอะไปหมดเลยพิมพ์ว่าที่คาดหวังที่จะมาแบบชิวๆนั้นก็ ช็อกไปเลยกลายเป็นว่าไม่ได้มีเวลาทำอะไรเลยนะคะแล้วนอกจากเรียนเสร็จปุ๊บคือกลับมาก็ต้องทำการบ้านอีกไม่งั้นแบบวันรุ่งขึ้นไปแล้วทำไม่ทันเรียนไม่รู้เรื่องอะไรเงี้ยมันก็เลยกลายเป็นว่าพิมพ์ว่าไม่มีเวลาได้ทำคอนเทนต์เลยทุกคนแบบงานเงินอะไรคือปรับตัวกับคลาสไม่ได้เลยแล้วแบบชีวิตประจำวันก็จะต้องแบบออกไปใช้นู่นใช้นี่แบบว่าทำเอกสารเรื่องวีซ่าเรื่องที่อยู่เดี๋ยวเบอร์โทรศัพท์หมดอีกแล้วแบบโอ้ my god มันมีเรื่องวุ่นวายในชีวิตเยอะมากๆจนเรารู้สึกว่าเราทำทุกอย่างแบบครึ่งๆกลางๆไปหมดเลยมันเลยทำให้เรารู้สึกว่าเราทำอะไรได้ไม่ดีสักอย่างเลยถ้าให้พูดตรงๆคือตอนแรกพิมวาเฟลมากนะพิมวารู้สึกว่านี่เราพยายามไม่พอหรอหรืออะไรเงี้ยแล้วก็รู้สึกว่ามันเป็นความล้มเหลวในชีวิตที่ทำอะไรครึ่งๆกลางๆเพราะพิมวาเป็นคนไม่เคยทำอะไรครึ่งๆกลางๆเลยปกติเป็นคนที่ถ้าทำอะไรแล้วจะแบบ invest 100อะไรเงี้ยแต่ว่าในสถานการณ์ที่เราจะต้องมาปรับตัวเองในประเทศใหม่ๆในหลายๆอย่างแล้วก็แบบมี 3-5 เรื่องที่ต้องรับผิดชอบอะไรเงี้ยมันทำให้เราไม่สามารถที่จะแบบโฟกัสทุกอย่างได้พร้อมกันมันเลยกลายเป็นว่าพิมวาอยู่ๆแบบกลายเป็นคนเครียดมากๆอะไรเงี้ยโทรไปร้องห่มร้องไห้กับทั้งเพื่อนพ่อแม่พิมวาก็คุยกับพ่อมาแล้วก็เคลียร์กับตัวเองมาแล้วแบบมันมีอันนึงที่พ่อพูดแล้วรู้สึกแบบ awaken มากๆอยู่ๆก็ตื่นขึ้นมาจากความมัวแวก็คือพ่อบอกว่าอย่าลืมว่ามาทำไม don't forget why you came here แบบซึ่งพิมวาก็แบบว่ามาทำไมวะ พิมวาไปถามตัวเองแล้วก็ได้คำตอบว่าจริงๆเรามาเกาหลีเพราะว่าเราอยากที่จะมาแก้การเบิร์นเอาท์ของเราอยากจะมาเจอคนใหม่ๆอยากมาจะใช้ชีวิตอยากมาได้ประสบการณ์ใหม่ๆกับประเทศใหม่ๆcultureได้มาทำคอนเทนต์ที่อยากทำได้มาฮีลใจตัวเองจากความเบิร์นเอาท์ที่อยากจะเจอที่ประเทศไทยอะไรเงี้ยซึ่งมันกลายเป็นว่าตอนณโมเมนต์นั้นมันไม่มีเรื่องนี้อยู่เลยมันเป็นการเครียดกับแบบทุกอย่างจนเกินไปโฟกัสกับสิ่งที่มันไม่ควรจะต้องโฟกัสขนาดนั้นเช่นการเรียนอย่างเงี้ยพี่ว่าไม่ได้จะแบบโอ้โหอยากจะแบบเรียนเพื่อไปสอนภาษาเกาหลีต่ออะไรเงี้ยจริงๆมันทำแค่ให้ผ่านก็ได้แล้วเราไม่ต้องทำให้แบบดีที่สุดก็ได้เพราะจริงๆสิ่งที่เราควรจะทำให้ดีที่สุดคือสิ่งที่สำคัญต่อชีวิตเราที่สุดซึ่งสำหรับพี่ว่ามันคืองานพี่ว่า YouTube พี่ว่าคนดูพี่ว่าแล้วก็ความสุขของพี่ว่า เพราะฉะนั้นพอพี่ว่าเปลี่ยนแบบ mindset แล้วไปโฟกัสในสิ่งที่ต้องโฟกัสแล้วก็ให้ความสำคัญกับสิ่งที่ให้คุณค่ากับตัวเราอย่างเงี้ยมันก็ทำให้เราเครียดน้อยลงแล้วก็สามารถที่จะแบบ navigate ชีวิตได้ดีขึ้น
สรุปว่าการมาเกาหลีคนเดียวเกือบ1 ปีเนี่ยสอนอะไรเราบ้างมันสอนให้เรามีความรับผิดชอบแล้วก็สอนให้เราเข้มแข็งเพื่อตัวเราเองยอมรับตัวเองให้ได้โดยที่ไม่ต้องรอการยอมรับจากคนอื่นเลยสอนให้เรารู้คุณค่าของตัวเองไม่หลงไปกับอะไรที่ทำให้เรารู้สึกเสียคุณค่าไปสอนให้เราบริหารเวลาแล้วก็ความสำคัญในชีวิตได้ดีขึ้นสอนให้เรามั่นใจแล้วก็กล้าตัดสินใจอะไรมากขึ้นด้วยหลายๆครั้งที่เราต้องอยู่คนเดียวไปกินข้าวคนเดียวทั้งๆที่นี่เขานิยมไปกับเป็นคู่ไปเดินสวนสาธารณะคนเดียวไปงานนิทรรศการคนเดียวไปซื้อของเข้าบ้านคนเดียวไปสู้รบกับเอกสารคนเดียวบางทีมันก็อาจจะฟังดูเหงาเนาะแต่ว่าเวลาที่เราได้ใช้กับคนเดียวเหล่านี้มันทำให้เราได้เรียนรู้มากกว่าทุกครั้งที่เคยเลยว่าตัวเราเองเป็นยังไงได้รู้ว่าเราสามารถทำอะไรได้บ้างได้รู้ว่าเราชอบอะไรไม่ชอบอะไรทำให้เรารู้ว่าสิ่งที่มีคุณค่าที่สุดสำหรับเราในชีวิตคืออะไรซึ่งประสบการณ์นี้จะไม่สามารถเกิดขึ้นได้เลยถ้าเกิดเราไม่เอาตัวเองออกจากคอมฟอร์ทโซนแล้วก็มาอยู่ที่ต่างประเทศคนเดียวมันไม่ได้มีเรื่องดีหรือไม่ดีทั้งหมดนะประสบการณ์นี้ของแต่ละคนอาจจะไม่เหมือนกันแต่ว่าสำหรับเราการมาเกาหลีครั้งนี้ถือว่าเป็นหนึ่งในการตัดสินใจที่คุ้มที่สุดในชีวิตเลย No matter how many detours we take or delays we encounter, we'll always be led back to where we're meant to be. สุดท้ายพิมว่าอยากจะขอบคุณทุกๆคนที่ดูอยู่ตรงนี้มากๆเลยเพราะว่าพิมว่ารู้ตัวว่าตัวเองมีฟรีดอมในการแบบทำทุกอย่างเยอะมากๆแล้วทุกคนแบบไม่เคยคาดหวังอะไรจากพิมว่าเลยคือสนับสนุนพิมว่าตลอดแล้วก็ไม่ว่าพิมว่าจะไปอยู่ตรงไหนของโลกหรือเดินไปทางไหนมีแบบกำลังใจจากทุกคนที่แบบคอยสนับสนุนอยู่เสมอรู้สึกว่าตัวเองมีวิวเวอร์ที่น่ารักที่สุดบนโลกแล้วพิมว่าแบบอวดให้ทุกคนฟังตลอดเวลาว่าพิมว่าแบบขอบคุณมากๆที่มีคนดูที่น่ารักขนาดนี้ก็ขอบคุณมากๆที่เป็นกำลังใจให้เราได้แบบใช้ชีวิตในแบบที่เราอยากใช้แล้วก็หวังว่าทุกคนจะได้ใช้ชีวิตในแบบที่ทุกคนอยากใช้เหมือนกันครับ จะร้องไห้ขอบคุณนะทุกคนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าหวังว่าจะชอบนะคะ